สวัสดีครับพบกับพี่รักช่อง Tech Adopt ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยหัวข้อที่น่าสนใจนะต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับนั่นคือ Volume Shadow Copy Service ซึ่งบริการนี้เป็นบริการที่อยู่บน Microsoft Windows Server แล้วก็ Windows Server ที่พวกเราใช้งานกันอยู่นี่แหละนะครับซึ่งบริการ Volume Shadow Copy เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเซอร์วิสที่ถ้าแอปพลายใช้งานนะครับมันจะช่วยชีวิตเราใน2กรณีหรือ3กรณีที่มองเห็นกรณีที่1คือใช้งานอยู่ดันมีการลบไฟล์ใช้งานอยู่มีการลบไฟล์อันที่2ไฟล์ที่ใช้งานสำคัญนี่แหละดันติดไวรัสไฟล์เปิดไม่ได้ corrupt อะไรพวกนี้3สงสัยอยู่เหมือนกันว่าถ้ากรณีติด ransomware มันจะช่วยได้หรือเปล่านะมันจะช่วยได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่เคยลองนะกรณีติด ransomware เนี่ยถ้าใครก็ตามที่ใช้แล้วติด ransomware แล้วเปิด Volume Shadow Copy แล้วเฮ้ยเวิร์กอันนี้บอกด้วยนะครับนะแน่นอนว่าที่พี่เอามาชวนคุยนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเล็งเห็นว่ามีประโยชน์และผมเองเนี่ยในการ deliver service ในแง่ของไฟล์เซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยในบางกรณีจะแนะนำให้ user เนี่ยลูกค้าของบริษัทเองเนี่ยนะครับเปิดใช้ฟีเจอร์นี้นะครับและแน่นอนว่าฟีเจอร์นี้นะครับมันมีเหมาะและไม่เหมาะนะซึ่งในคลิปนี้แหละเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับและที่สำคัญก็คือเราจะมาลงรายละเอียดทำแลบให้ดูว่าเริ่มต้นจะใช้งานยังไงจะตั้งค่าอย่างไรข้อควรปฏิบัติหรือสิ่งที่จะต้องนึกถึงนะครับคอนเซิร์นคืออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำไปด้วยกันเลยและดูไปด้วยกันนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็ต้องฝากพวกเราครับว่าใครก็ตามที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะครับเห็นว่าเฮ้ยช่อง Tech Adopt นี้น่าสนใจนะอย่าลืมกด Subscribe ไว้แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ Tech Adopt เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่องด้าน IT ที่เน้นทำแลบให้ดูหรือเอาประสบการณ์มาเล่านะครับเพื่อให้ความรู้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์กับพวกเราว่าทำแบบนี้ทำได้ครับทำอย่างนี้ทำได้ครับนะครับให้คำแนะนำบ้างนะครับแต่ไม่ใช่การช่วย troubleshooting นะครับแต่ไม่ใช่การที่จะมานั่งตอบคำถามแก้ปัญหาอย่างนี้อาจารย์ครับเจอปัญหานี้แก้ไงคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเซอร์วิสนะครับถ้าหากว่าท่านรู้จักบริษัทไหนที่รู้จักดีอยู่แล้วหรือไม่รู้จักก็อาจจะติดต่อผ่านทางพี่รักมาก็ได้พี่รักเองก็เป็นบริษัทที่ให้บริการอยู่แล้วซึ่งก็หลายๆบริการณปัจจุบันก็รีโมทซัพพอร์ตลูกค้าพวกเราอาจจะกลายเป็นลูกค้ากันในอีกบริบทหนึ่งก็ได้นะครับแต่พี่มาคุยตรงนี้เนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงนี้แต่ขอมุ่งมั่นว่าให้พวกเราได้นะครับได้ความรู้แล้วกันนะครับถ้าใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็จะมีสาระดีๆและนาสาระบ้างนะครับที่พี่เอามาฝากนะไม่ใช่ว่าวิชาการอย่างเดียวหรอกนะหรือเทคนิคอย่างเดียวหรอกนะบางทีไปนั่นโน่นนี่มาก็เอาคลิปมาฝากก็จะได้เบื่อกันจะได้ไม่เบื่อนะครับแต่ถ้าเบื่อกันก็ขออย่าได้เบื่อกันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าท่านไหนเห็นว่าพี่เองเนี่ยทำช่องนี้แล้วคุณค่ามันเกิดกับพวกเราได้อานิสงส์จากการทำช่องตรงนี้สามารถที่จะมากดจอยตรงนี้ได้นะเนี่ยเขาเรียกจอย Membership นะครับพอจอย Membership เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ Membership ของช่อง Tech Adopt มี3แบบก็คือเหล่าแฟนพันธุ์แท้นะแฟนพันธุ์แท้รักใครชอบพอกันนะครับเห็นแล้วพี่รักเข้าท่าดีฮะสนับสนุนเดือนละ50 บาทนิดเดียววันละไม่กี่บาทเองถ้าว่านไปนะครับก็ถ้าเห็นอยากสนับสนุนนะครับช่องทางนี้ได้หรือรักใครกันมากชอบหรือเปิงใจพอใจพี่มากสาวก Tech Adopt นะสาวกแสดงหมายว่าaccept นะสิ่งที่พี่รักชี้แนะนี่ของแท้นะครับใช้งานได้จริงนะครับเดือน150 บาทนะครับจริงๆสถิติแล้วเรามีสาวก Tech Adopt เยอะสุดนะครับ
VVIP นั้นประปรายมีบ้างเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาออกไปท่านไหนอยากจะสนับสนุน VVIP เชิญได้นะครับก็เป็นหนึ่งในช่องทางทุกคนที่ไม่ว่าจะเข้ามาดูคลิปได้ประโยชน์นะครับอยากให้ Subscribe อยากให้กดติดตามกดไลค์ท่านไหนนะครับที่เล็งเห็นว่าช่องนี้อยากจะทำบุญร่วมกันนี่เลยครับสนับสนุนช่อง Tech Adopt โดยตรงได้เลยผ่าน Membership นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคหนึ่งที่เขาทำก็คือสามารถโอนเข้าบัญชีผมได้เลยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำตรงนั้นนะครับสามารถที่จะสนับสนุนผ่านช่องทางพวกนี้แหละได้เลยเนาะนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับเข้าสู่เนื้อหา Volume Shadow Copy Service พวกเราเคยได้ยินเซอร์วิสนี้กันบ้างหรือเปล่าครับเคยได้ยินบ้างไหมนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่มีมานานมีมายาวนานตั้งแต่จริงๆสมัยก่อน Windows Server 2003 ก็มีมั้งนะครับแต่ในเอกสารนี้บอกว่าตั้งแต่ Windows Server 2008พอดีผมไม่ได้ไปจับตาว่ามันตั้งแต่เวอร์ชันไหนนะ Windows Server 2008 เป็นต้นมานะครับ Volume Shadow Copy Service ที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับมีรองรับให้ใช้งานนะแต่ VSS Service เนี่ยซึ่งมันมากับพวก Windows Backup เนี่ยมันมีอยู่แล้วก่อนหน้านะแต่ไม่ได้ถูก enable มาให้ใช้เป็นฟีเจอร์ในแง่ของการนะครับทำแบบ Backup and Restoring Critical Business Data Volume Shadow Copy Service ในที่นี้คือในแง่ของการเอามา apply ในเชิงการ Backup and Restoring Critical Business Data นะครับซึ่งนะสามารถที่จะช่วยให้ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากในกรณีที่ข้อมูลนะครับถูกไวรัสรับประทานข้อมูล corrupt drive เสียdrive เสียไม่ได้นะ hard disk เสียนี้ไม่ได้หมายถึง volume นั้นๆเสียไปเลย hard disk พังไปเลยไม่ได้มันจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นไม่ได้มันเอาไว้ใช้ในกรณีที่ data corrupt เห็นไหมเท่านั้นนะไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์พังนั่นโน่นนี่ไม่ใช่อันนั้นต้องเป็นเลเวลของการแบ็กอัพถึงจะเอาขึ้นมาได้นะ Volume Shadow Copy มันแอพพลายไปยัง Windows Server ตั้งแต่เวอร์ชันปัจจุบันที่เราใช้งานก็คือ 2022 ไม่รู้จะออกเป็น 2024 มาตอนไหน นะไม่มีนะ 2022 อยู่นะครับอันนี้ก็article นี้มันตั้งแต่ 2022 แล้วล่ะตอนนี้ 2024 แต่ search Google แล้วไม่มีใหม่กว่านี้ละ Windows Server 2022 2019 2016 2012 R2 2012 2008 R2 2008 Windows 10 ต้องบอกว่า 11 ด้วยเพราะ 11 ก็มีอยู่ Windows 8.1 Windows 8 Windows 7 ตั้งแต่ Windows 7 ขึ้นมานะครับสามารถใช้ Volume Shadow Copy ได้เพื่อที่จะเอาไว้ในแง่ของการเปิดเซอร์วิสนี้ขึ้นมาบน Volume ในที่นี้พวกเรานึกออกว่า Volume คือ Drive D C D อื่นๆโอเคไหม Drive อื่นๆนะครับมีนะครับถ้าด้านเทคนิคว่ามันทำงานยังไงนั้นแนะนำให้ Search คำนี้เลย Volume Shadow Copy Service ใน Google นะครับเซิร์ชเลยนะครับพี่ for example ให้ดูนะเซิร์ชนี่แหละพิมพ์ไม่ได้ยากอะไรนี่ฮะลิงก์นี้นะลิงก์นี้เลยนะครับเข้ามาก็จะได้หน้าตาอย่างที่พี่ลักเปิดนะครับแต่ว่าพี่เองคงไม่ได้มานั่งอธิบายว่ามันสเต็ปการทำงานอย่างไรนะครับลงรายละเอียดเทคนิคขนาดนั้นจริงจังไม่จำเป็นละเพราะ Volume Shadow Copy Service มันทำงานได้ดีอย่างแน่นอนโดยไม่ต้องสงสัยใช้งานได้อย่างแน่นอนแต่ใครสายอยากจะรู้ลึกมานั่งอ่านได้เลยครับนะครับต้องเข้าใจว่า Volume Shadow Copy ไม่ได้ถูกเปิดโดย Default ไม่ได้ถูกเปิดโดย Default ตั้งแต่แรกจะใช้งานคุณจะต้องทำการไป Enable Feature บน Volume ที่คุณต้องการใช้ปกติแล้ว Volume Shadow Copy จะทำงานเมื่อมีการ Request ใช้ไฟล์ต่างๆ Data ไฟล์ต่างๆที่อยู่บน Volume ใดๆก็ตามพอมีการ Request เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันทำงานก็คือมันจะมีการเขียนหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตาม
มีการเขียนปุ๊บในช่วงไม่กี่วินาทีมันจะ take snapshot สเต็ปมันจะ take snapshot นะครับอันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดนะแต่เล่าอากับกริยาให้ฟังมันจะเทคเมื่อเราเปิดปุ๊บแทนที่เราจะมีการเขียนอ่านข้อมูลเลย requester จะถูกเขียนอ่าน handle โดย volume shadow copy service แทนปกติถ้าไม่เปิดปุ๊บมันจะ requester มันจะมาคุยกับ Windows Server ก็จะมานั่งดูว่าvolume ไหนเขียนอ่านจบถูกไหมครับ IO read IO write IO ทำงานเลยแต่พอคุณเปิด volume shadow copy เมื่อไหร่ทุกอันจะถูกผ่าน volume shadow copy service มันจะมอนิเตอร์ถ้ามีการเขียนเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเริ่มทำงานในกระบวนการของมันซึ่งก็เนี่ยครับมีหลายกระบวนการตั้งแต่ requester อ่านอย่างเดียวหรือเขียนถ้ามีการเขียนปุ๊บก็จะมีการทำสเต็ปต่างๆซึ่งอธิบายได้ตามขั้นตอนพวกนี้ใครอยากจะลงรายละเอียดคุณก็ไปลงอ่านได้เลยนะครับอ่านได้เลยเชิงรายละเอียดแต่ในหลักการทำงานของมันก็คือสุดท้ายเมื่อมีการเขียนอ่านแล้วในระบบ Windows Server เองเนี่ยมันจะมีการทำการ take snapshot ไว้ซึ่งนั่นแหละเรามาดูกันได้เลยใน lab นะครับว่าการทำงานมันเป็นยังไงต่อไปนี้จะเป็นเรื่อง lab ทำให้ดูนะครับก็เช่นเคยครับเราก็เข้ามาบน Windows Server นะครับซึ่งใน lab นี้ตัวอย่างนี้นะครับเราคือ Windows Server 2022นะซึ่งเป็น Lab Tech Adopt ที่เอาไว้สอนเรื่อง Windows Server นะครับ Active Directory นะหลังจากที่เราเข้ามาบน Windows Server Scenario ในการใช้งานก็คือ Volume Shadow Copy ไม่ได้เหมาะกับงานทุกงานไม่ได้เหมาะกับงานทุกงานนะไม่ได้เหมาะกับงานทุกงานไม่ได้เหมาะกับที่จะเอาไปเปิด enable feature นี้บน Microsoft Exchange Server on-prem ไม่ได้เหมาะกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่ที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์ที่มี transaction แบบหนักๆหน่วงๆถ้าแบบ transaction ไม่หนักก็เปิดก็ยังพอได้ไม่ได้เหมาะที่จะเอาไป enable บนเครื่องที่ทำหน้าที่เป็น database server โดยเด็ดขาดนะครับไม่ใช่นะครับ database server ในที่นี้หมายถึงทุกตระกูลนะไม่ใช่แค่ Microsoft SQL server ทุกอันนะครับไม่เหมาะนะถ้าคุณเอา Windows Server ไปใช้งานไม่ควรจะเปิดในกรณีที่เป็น database นะครับแล้วมันเหมาะกับอะไรล่ะครับพี่ลักษณ์มันเหมาะกับเครื่องที่ทำหน้าที่เป็นเก็บข้อมูลตระกูลไฟล์แชร์ก็คือไฟล์เซิร์ฟเวอร์ครับมันเหมาะสำหรับไฟล์เซิร์ฟเวอร์ใน Windows เองเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมี Service นะครับพวกเราเปิด Service S ไปให้เรียนรู้นิดนึงเนี่ยมันจะมีเรื่องของ Service นะครับถ้าเรากดตรงนี้ดูนะครับนี่ฮะ Service นี้ Volume Shadow Copy Service นะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็นออโตเมติกนะครับนะ Volume Shadow Copy Service ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น Manual Manage Copy Background ใช่ไหมครับมันจะทำงานจะถูกสั่ง Start Service ตอนที่ใช้ฟีเจอร์เนี่ยอันนี้คือฟีเจอร์นี่แหละนะครับคือฟีเจอร์นี่แหละนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Volume Shadow Copy Service นะไม่มีละก็คือ Service นี้เลยนะเสร็จปุ๊บ Volume Shadow Copy Service เนี่ยก็ต้องบอกว่าคำว่า Volume พวกเรารู้จักนะ Volume นี่คือ Volume C Volume D ก็คือ Drive นะครับการจะเปิดใช้งานเคสนี้ Scenario นี้คือไฟล์ Server วิธีการเปิดก็คือเราคลิกขวาที่ Volume นะครับ Property เห็นไหมฮะ Property มันจะมีแท็บอยู่ครับมันจะมีแท็บอยู่ก่อนที่จะไปแท็บตรงนี้ Shadow Copy
ให้พวกเรามาดูก่อนนะว่าตอนนี้นะครับ Drive D นะครับ Capacity คือ496กิกจริงๆมันคือ500กิกนั่นแหละแต่พอถูกไฟล์ System หั่น Overhead ไปมันเหลือ499กิกนะครับเป็นแบบนี้ถ้าจะเปิด Volume Shadow Copy มันอยู่แถบตรงนี้หลายคนอาจจะมองเห็นหลายคนโทษทีไม่ใช่หลายคนบางคนถ้ามองไม่เห็นแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ทำงานไม่ปกตินะครับผมเคยเจอนะครับอาจจะต้องรีสตาร์ทสักทีหนึ่งแล้วก็เช็คเซอร์วิสอาจต้องเป็นการ troubleshooting แต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ปกติไม่เกิดปัญหาใดๆซึ่งปกติแล้วเซิร์ฟเวอร์พวกเราก็ต้องปกตินั่นแหละเราคลิกตรงนี้ปุ๊บที่ได้ดีนะครับจะสังเกตเห็นว่า volume shadow copy นะครับจะขึ้นอย่างนี้ volume อันนี้เป็น system partition system volume นะครับซึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ drive C ถูก disable drive D enable จะสังเกตไหมครับว่า drive C ก็เปิดได้นะแต่ถ้า recommend คือไม่ควรจะเปิดเพราะเดี๋ยวอาจจะกระทบกับ performance นะครับถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้ไม่ได้กระทบหรือกระทบขึ้นอยู่กับระบบเราแต่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องทำการเปิดนะครับอย่างที่เรียนครับว่า volume shadow copy มันเป็นเรื่องของการ backup และ restore แต่มันไม่ได้เอาไปใช้ในแง่ของการ restore แบบ full total solution เพราะว่าถ้า drive นี้ยังคงอยู่จะ restore ได้แต่ถ้า drive D นี้หรือ volume นั้นดิสพังนั่นนี่หรือเรทเสียคำถามคือเอาคืนมาได้ไหมคำตอบก็ตอบได้เลยว่าเอาคืนมาไม่ได้ในระดับความเสียหายอย่างนั้นก็ต้องเอาไป restore ผ่าน backup พอ backup มันจะเอา data ออกไปข้างนอกเราก็แค่เปลี่ยนดิสเปลี่ยนไดรฟ์ใช่ไหมครับถ้าไม่ได้ถูก protect ด้วยละเอียดด้วยอะไรนะแล้วเกิดเสียจริงๆในระดับ volume ต้อง restore กลับมาจากชุด backup แต่ถ้าจะใช้ volume shadow copy ได้ drive นี้ยังคงอยู่แต่สิ่งที่มันเกิดกระทำและเสียหายคือไฟล์มัน corrupt ไฟล์ corrupt โอเคไหมไฟล์โดนไวรัสเป็นต้นหรือในกรณีที่อยากจะเราแก้ไขงานแก้ไขไปพอดีว่าไฟล์นั้นเนี่ยนะครับเราแก้ไขไปเราไม่พึงพอใจเราอยากจะกลับไปเอาไฟล์ในเวอร์ชันก่อนหน้าอันนี้ก็ apply ใช้ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าจะ enable drive C สมมติจะ enable ก็กดปุ่ม enable มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ if you enable shadow copy Windows will use default schedule and default schedule นะครับand setting ค่า default ของมันคือมันจะทำการเขียน volume shadow copy 2 รอบต่อวันเพื่อป้องกันไม่ให้มีการโหลดบนเซิร์ฟเวอร์โดยใช่เหตุเพราะว่าการ snapshot เนี่ยมันจะต้องมีการ take snapshot แล้วมันจะเป็นรบกวน I/O ของดิสแล้วถ้าสมมติว่าเราใช้งานน้อยๆไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมติ user มีการใช้งานเยอะมหาศาลลองเขียนอ่านพร้อมๆกันและสมมติดีไซน์ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ไม่ดีก็จะเกิดปัญหา performance ตามมาได้ดังนั้น standard schedule มันคือ2 รอบหนึ่งคือ7 โมงเช้ารอบที่2คือตอนเที่ยงตรงนะครับมันก็จะตามนะครับแต่ Drive C เองเนี่ยพี่รักเองไม่แนะนำปล่อยเข้าไปแต่ไปโฟกัสที่ volume ที่เป็นการเก็บไฟล์แชร์ขององค์กรเราถ้าไฟล์แชร์มี Drive D E F G นะครับก็พิจารณาเปิดได้เลยนะครับอาจจะเปิดหมดทุก Drive หรือไม่เปิดเลยสัก Drive อันนี้คงไม่มีประโยชน์เพราะว่าเราคุยกันเรื่องว่าต้องเปิดจะเปิดใช้ถ้าเราเปิดแน่นอนว่าถ้าเรามาคลิกที่ได้ดีนะครับถ้าเรามาคลิกที่ได้ดี default setting มันนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวผมเอาออกก่อน default setting มันคือสมมุตินะครับวันนี้เอาวันที่4แล้วกันเดือน6นะครับจะสังเกตว่ามันมีรอบ7 โมงเช้าและเ
เที่ยงตรง by default Microsoft recommend ว่า2 รอบพอถ้าเกินนั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเรื่องไปรบกวน I/O กระทบกับ performance นะครับเซิร์ฟเวอร์ใครเร็วดิสใครเร็วอาจจะไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับแต่แน่นอนว่าถ้ามีการ snapshot หลายๆรอบโดยใช้ฟีเจอร์นี้มันก็จะต้องสิ้นเปลืองพื้นที่หนึ่งที่ถูกกันไว้สำหรับฟีเจอร์นี้ถูกไหมครับเพราะมันก็ใช้มันก็หันพื้นที่บน volume นั่นแหละออกมาเพื่อเก็บคล้ายๆกับ caching ตรงนี้เรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะเรามาดูกันว่านะ setting นะครับมีอะไรบ้าง setting นะครับบอกอะไรบอกว่าเนี่ย Drive D เมื่อกี้นี่ผมให้ดูแล้วนะว่า Drive D เองเนี่ยมี499 GB usable พอเราคลิก setting ตรงนี้มาจะสังเกตว่านะครับเป็นค่า setting ของ volume shadow copy capacity size มันมีให้เลือก2แบบที่1ก็คือ no limit หมายถึงพื้นที่ที่ว่างบน Drive D อันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าในขณะที่ Drive D ต้องเขียนอ่านและต้องใช้พื้นที่ free space สำหรับการใช้งานของ user ใช่ไหมครับถ้าบอกว่า no limit ปุ๊บมันอาจจะถูกกินและชนกันในที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นว่า backup ไปทำให้เราสูญเสียพื้นที่ในการใช้งาน volume shadow copy capacity ไปเบียดเบียนพื้นที่การใช้งานจริงนะครับซึ่งมันไม่จำเป็นนะเราก็ไม่ต้องติ๊ก no limit ถ้าติ๊กก็ต้องเข้าใจว่าผลจะเป็นยังไงดิสอาจจะเต็มนั่นโน่นนี่ไวนะครับคุ้มค่าไม่คุ้มค่าจะได้พิจารณาแต่ก็แนะนำว่าให้ดูนะครับให้ดูตรง use limit อันนี้ผมกำหนดไปว่าถ้าทำการ volume shadow copy service ก็คือ snapshot นะครับให้ใช้พื้นที่ประมาณ50 กิก50 กิกจาก total ของผมคือ500 กิกผมดึงมา 10% เพื่อทำนะครับเพื่อทำ volume shadow copy service เพราะโดยธรรมชาติแล้วนี่ก็ต้องบอกว่าสมมติมันมีไฟล์เสียหรือไฟล์ corrupt มันไม่ใช่รู้ตัวแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ตัวแล้วก็ต้องไปค้นหาย้อนหลังนะครับพอไฟล์ corrupt ไฟล์เสียปุ๊บเราจะรู้ตัวเลยนะครับหวังว่ารู้ตัวเร็วแล้วกันนะครับแล้วก็มาขอ restore คืนจากตรงนี้ซึ่ง user จริงๆทำได้เองด้วยตัวเองโดยที่เราเป็นคน IT เราก็ไปสอนเขาโอเคไหมเราไปสอนการใช้งาน user ด้วยตรงนี้ในฝั่งของเราเนี่ยเราสาธิตให้ดู user สามารถ take care yourself ได้นะครับผมว่าการไว้50นะครับซึ่ง50ก็ต้องมานั่งดูว่า Data ขององค์กรเรามันเยอะขนาดไหนมันเก็บได้กี่วันย้อนหลังทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเก็บเฉพาะการที่มีการเขียนอ่านเปลี่ยนแปลงไปนะมันจะเขียนอ่านไม่ใช่เก็บไฟล์เต็มแบบ 100% นะมันจะเก็บแบบระดับบล็อกเลยล่ะที่มีการ change นะครับนะอันนี้คือ setting นะครับผมกันไว้ที่ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้ก็บอกว่าเนี่ยจากที่เรากันไว้50 กิกใช้ไปแล้วนะ 2.7 กิกนะครับผมอยากรู้ว่ามันน่าจะใช้เก็บได้ย้อนหลังเพื่อจะตอบ user หรือเพื่อที่จะโปรยให้ user ทราบว่าถ้าเกิดไอ้พวกเนี้ยเบื้องต้นไฟล์ตัวเองเสีย corrupt นั่นนี่หรืออยากจะเอาไฟล์ในเวอร์ชั่นก่อนแก้ไขกลับมาเนี่ยคุณสามารถคลิกแล้วก็ย้อนคืนไป previous version หรือเวอร์ชั่นก่อนหน้าได้ภายใน1 เดือนนะครับบวกลบ30 วันแล้วกันจะบอกว่า1 เดือนนะสมมติแต่30 วันนี่เป็นตัวเลขของแต่ละที่ต้องไปดูว่าคุณกันพื้นที่เท่าไหร่แล้วสถิติของระบบตัวเองเนี่ยไปสังเกตว่าของเราที่เตรียมไว้นะมันได้15 วันเองที่เตรียมไว้นะมันได้30 วันเองนะครับไครทีเรียตรงนี้
คุณต้องไปเซตสังเกตเองแล้วค่อยไปแจ้งผู้ใช้งานนะครับอาจจะเผื่อไว้หน่อยนะ pay safe นะครับเราทำได้30วันอาจจะบอกว่า20วันเป็นต้นนะครับก็โอเคอันนี้ก็เป็น information ว่าได้เตรียมพื้นที่ให้กับ volume shadow copy switch เท่าไหร่และสามารถตั้ง schedule ได้ซึ่ง schedule มันไม่ได้ละเอียดมากนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันจะทำมี schedule นะครับ7 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงนี่ครับจันทร์ถึงศุกร์ถ้าองค์กรคุณทำงานวันเสาร์คุณก็มาติ๊กเพิ่มนะคุณมาติ๊กเพิ่มมีแค่นี้คุณจะทำแบบเนี้ยตอน7 โมงมีแอดวานซ์ไหมไม่มีแค่นี้เริ่มต้นวันไหนรีพีททักมีแค่นี้ถือว่าไม่ได้มีอะไรแอดวานซ์เลยอาจจะมีแอดวานซ์ว่าถ้าทำเฟลรีพีททักทุกจริงๆมันสามารถบอกว่ารีพีททักทำได้ทุกๆ1 ชั่วโมงคุณอาจจะมีหลายๆ snapshot ได้แต่เขาไม่แนะนำเพราะเดี๋ยวจะกระทบกับ I/O performance มันก็จะทำ7 โมงเช้ากับเที่ยงตาม schedule นี้และทำวันจันทร์ถึงศุกร์โอเคไหมอันนี้เป็นทุกๆวีคจันทร์ถึงศุกร์ถ้าคุณทำงานวันเสาร์คุณก็ติ๊กวันเสาร์เป็นต้นหรือทุกเที่ยงวันนะครับเริ่มต้นทุกเที่ยงวันเป็นต้นเนี่ยสเกจดูเป็นอย่างนี้อยู่นะครับมีตอนนี้มี2สเกจดูไม่ใช่สเกจดูมีเป็นอย่างนี้อยู่มี2สเกจดูเลยที่ถูกตั้งไว้ใน task นะครับนะดังนั้นพอตั้งเสร็จปุ๊บนะไม่ควรเกิน2เนี่ยครับก็จะสังเกตว่าวันที่4ก็จะมี7 โมงเช้าและตอนเที่ยงวันนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณอยากจะทำทันทีคุณสามารถที่จะ create now ได้เลยนะครับ create now ได้เลยมันก็จะทำให้อันนี้แมนนวลนะครับแมนนวลนะอันนี้คือการตั้งค่าโอเคไหมนะครับถ้าเรามาคลิกตรงนี้ property ที่ DAISY มันก็จะเป็นหน้าจอเดียวกันหน้าจอเดียวกันนะครับไอ้วันเวลานี้จริงๆอันนี้มันอันนี้มันเดือน6นะวันที่5เดือน6ไม่ใช่วันที่6เดือน5นะวันที่5เดือน6นะครับก็คือวันนี้นะโอเคนะครับแล้ววิธีการใช้ล่ะใช้ยังไงนะปกติแล้วนะครับมันสามารถใช้งานได้ผ่านตรงนี้ได้เลยรีเวิร์ดไปวันที่4เดือน6ถ้ารีเวิร์ดไปวันที่4เดือน6สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าทำตรงนี้มันจะไปทั้งโวลูมเลยอันนี้อันตรายนะครับอันนี้อันตรายมันจะไปทั้งโวลูมเลยเนี่ยรีเวิร์ดตรงนี้นะเป็นการรีสโตร์ขึ้นเหมือนกันอันนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับและยังมีตรงนี้อีกถ้าบนเซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงนี้ config shadow copy ก็คือไอ้เมื่อกี้ใช่ไหมไอ้เมื่อกี้นะมีอันนี้ restore previous version นี่ครับ previous version นะครับเราสามารถดูได้ว่าเฮ้ยมันทำได้ว่าเอ้ยตอนนี้อะไรมันเปลี่ยนว่ามัน snapshot เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนบ้าง open เนี่ยมันก็จะเปิดไอ้นี้ขึ้นมานะสังเกตนะเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลานั้นที่มัน snapshot เข้าไปดูไฟล์แล้วก็ copy ออกมาได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ restore นะครับก็ restore คลิกกลับไปปุ๊บอันนี้ก็ยังได้เป็นช่วงเวลาและกลับไปทั้งหมดนะครับแล้วถ้าเป็นไฟล์ล่ะทำได้ไหมนะมีไหมฮะ restore with previous version นี่ระดับไฟล์ถ้าทำแบบเมื่อกี้นี้เมื่อไหร่ก็ตามไปทำโวลูมมันจะกลับไปทั้งโวลูมแล้วอาจจะไปกระทบกับไฟล์ของชาวบ้านเขาอันนี้อันตรายมากก็คือทำอย่างนี้ restore previous version เนี่ยอันนี้ไม่มีการแก้ไขนะครับอาจจะมีไฟล์ที่มาดูซินะมีไหมไม่มีไฟล์ที่ถูกแก้ด่วนๆอาจจะไม่ได้มีไฟล์ที่ถูกแก้อันเนี้ยเป็นต้นนะไฟล์นี้ถูกแก้กลับคืนไปวันที่16เดือน5ได้เรายังไม่ต้องรีสโตร์นะครับเราทำการเปิดมาก่อนจะเห็น
นะครับถ้าสมมติอยากจะรีสโตร์แล้วเอากลับไปจริงๆหรือถ้าไม่อยากทับของเดิมเพราะว่าเจตนาเราอาจจะอยากเอาไฟล์นี้ไปใช้แล้วก็ทำการเซฟแอดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เซฟแอดนะครับออกไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ยูเซอร์v 16-5-2024นะครับเราก็จะได้เวอร์ชันนี้กลับไปหรือถ้าคุณอยากจะรีสโตร์กลับไปมันก็จะไปโอเวอร์ไรท์เวอร์ชันเดิมที่เป็นปัจจุบันอันนี้ก็อันตรายนะดังนั้นเปิดเช็คก่อน Open ก่อนนะครับ Open ก็คือการเปิดอย่างนี้แหละขึ้นมาเช็คก่อนมันใช่เวอร์ชันที่คุณอยากจะย้อนกลับไปไหมถ้าใช่คุณก็ย้อนแบบรีสโตร์ไปเลยก็จะโอเวอร์ไรท์ของเดิมหรือคุณอยากจะ Copy ออกมาก็ทำการเปิดนะครับจริงๆมันอาจจะมีไม่มีละนะครับมีไอ้สามเหลี่ยมนี้คลิกอะไรไม่ได้รีสโตร์ก็รีสโตร์ไปเลยนะครับเปิดก่อนแล้วค่อยเซฟเอากลับไปอย่างที่ผมทำให้ดูอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้า User ล่ะสมมติ User นะครับไอ้เครื่องนี้มัน IP อะไรนะ TA-fs1 เนี่ย User ใช้งานอยู่นะครับเขาก็จะเห็นแบบเนี้ยเขาจะเห็นอย่างเงี้ยนะไฟล์เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ presentation นะถ้าไฟล์ของ user นั้นยังคงอยู่นะครับเราก็ทำอย่างนี้ได้ user ที่เขาใช้งานเขาจะเห็นมันมีหลายเวอร์ชันแล้วเขากด open แล้วก็ save as ไปใช้งานเนี่ย scenario ในการใช้งานจะเป็นอย่างนี้นะครับการใช้ volume shadow copy มันมีเอฟเฟกต์คือ 1 มันจะใช้พื้นที่บน volume นั้นเมื่อเปิดใช้คุณจะต้องมากำหนดสัดส่วน capacity สำหรับ volume shadow copy service ที่จะให้มันเก็บนะครับซึ่งจะกระทบกับ usage capacity บน production แน่นอนแต่ก็ต้องยอมแลกเพราะฟีเจอร์นี้ก็ช่วยในแง่ของ user สามารถช่วยเหลือตัวเองในการ restore ข้อมูลที่อาจจะอยากได้เวอร์ชันย้อนกลับไปหรือโดนไวรัสแล้วก็อยากจะได้เวอร์ชันก่อนที่จะติดไวรัสหรือก่อนที่ไฟล์มันจะเสียหายนะครับก็ได้นะครับถ้าไฟล์ยังอยู่ตรงนี้มันยังสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้แต่ถ้าไฟล์ presentation 1มันไม่อยู่แล้วก็ต้องขยับขึ้นไปในระดับ volume นะครับระดับ volume ซึ่งการทำแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้ยืดหยุ่นซะทีเดียวเพราะถ้า restore กลับไปทั้ง drive มันจะไปกระทบกับไฟล์อื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นมันจะใช้งานได้ดีในกรณีที่ไฟล์นั้นๆไม่ได้หายไปแต่อาจจะแก้ไขและผิดพลาดอยากจะได้เวอร์ชันก่อนเก่าไฟล์นั้นอาจจะคอรัปแต่ไฟล์นั้นยังอยู่ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับก็เป็นการเอาข้อมูลมาฝากเป็นการแอพพลายนะครับโอเคหวังว่ามันจะเกิดประโยชน์แล้วก็อาจจะช่วยชีวิตใครหลายคนได้นะครับมีข้อคอนเซิร์นแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบตรงนี้ไว้ก่อนนะครับหวังว่าพวกเราจะไม่ได้ใช้แล้วกันนะครับหวังว่าจะไม่ได้ใช้ไม่เจอนะครับแต่ถ้าคุณเกิดปัญหาและวิกฤตไอ้นี่มันจะช่วยชีวิตคุณได้นะเจอกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับกด subscribe ช่อง Tech Adopt กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนและถ้าเปิงใจนะครับรักใคร่ชอบพอและอยากทำบุญกุศลไปด้วยกันในเชิงวิทยาทานกด membership กดจอยได้เลยนะครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ